สวัสดีครับน้องๆวันนี้เราก็จะมาพูดกันในวิชาการบัญชีขั้นต้น EP 8นะครับเรื่องการบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือแบบต่อเนื่องและแบบสิ้นงวดเนาะก็จาก EP 7 EP ที่แล้วเนี่ยที่พี่ได้พูดไปแล้วว่าภาพรวมของการบัญชีสำหรับกิจการประเภทเนี้ยมีอะไรที่เราพึงจะต้องทราบบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดกันใน EP 8 9 10นี้แหละนะครับซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวเขาเรียกว่าเป็น key point เลยก็ได้ของบทนี้นะครับก็คือในการบันทึกบัญชีเนี่ย ตัวที่มันจะมีข้อแตกต่างจากกิจการให้บริการคือตัวสินค้าคงเหลือถูกไหมครับซึ่งกิจการก็ต้องเลือกวิธีว่าเฮ้ยแล้วควรจะเลือกระบบในการบันทึกบัญชีแบบไหนดีมันจะมีแบบต่อเนื่องกับสิ้นงวดซึ่งเดี๋ยวนี้เราจะมาโฟกัสกันว่าเฮ้ย2แบบเนี้ยนะครับเขามีการบันทึกบัญชียังไงปิดบัญชียังไงแล้วคีย์พอยต์ที่แตกต่างกันน่ะคืออะไรนะครับเน้นความเข้าใจเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ EP เนี้ยจะเริ่มใช้ความรู้จาก EP ก่อนๆเนี่ยเยอะแล้ว เรียกได้ว่าตั้งแต่ EP 2ถึง7เลยก็คือใช้อย่าง EP ละนิด EP ละหน่อยเพราะงั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดใครที่ตรงนั้นน่ะเข้าใจหมดแล้วมันก็จะมา EP นี้เชื่อว่าก็น่าจะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยอันดับแรกนะครับการบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือแบบต่อเนื่องเนี่ยความหมายของเขาคืออะไรหมายถึงว่าเขาจะบันทึกเมื่อมีสินค้าเนี่ยเข้าออกเสมอ ทีเนี้ยคำว่าเข้าออกเนี่ยเราโฟกัสไปด้วยว่าหมายถึงทำให้ไอตัวต้นทุนขายของเราครับมันมีการส่งผลกระทบต่อต้นทุนขายของเราขออนุญาตพากลับไปดูภาพนี้นะครับต้นทุนขายของเราว่าจะเห็นได้ว่าต้นทุนขายของเราเนี่ยหลักการนะเวลาหามันมาจากสินค้าต้นงวดถูกไหมครับว่าโอเคต้นงวดมีเท่านี้นะ1,000แล้วทีเนี้ยบวกกับยอดซื้อ5,000แต่ปรากฏว่าเฮ้ยซื้อจริงๆเนี่ยมันไม่ถึง5,000ถ้าจำกันได้มันจะมีสินค้าในกรณีที่เราส่งคืนแล้วได้ส่วนลดถูกไหมครับเรื่องนี้คือส่วนลดรับส่วนลดรับก็คือกรณีที่ทำไมครับเราจ่ายเงินในกำหนดที่ได้รับส่วนลดเป็นเงินสดก็คือทำให้สมมุติจากเดิมต้องจ่าย1,000ก็จ่ายแค่900อย่างเงี้ยสมมุตินะครับนั่นแปลว่ายอดซื้อสุทธิจริงๆของเรามันแค่4,600แต่อย่าลืมว่า4,600เนี่ยยังไม่จบเพราะว่าอะไรครับเรายังมีค่าขนส่งเมื่อซื้อด้วยซึ่งตรงเนี้ยต้องมารวมด้วยเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในต้นทุนในการได้มาของสินค้าคงเหลือนั้นยังจำได้ไหมครับต้นทุนสินค้าคงเหลือที่บอกแล้วมันจะมีหลายตัวแต่ว่าสำหรับกิจการประเภทนี้เราจะเน้นที่การได้มาซึ่งไอ้ค่าขนส่งเมื่อซื้อเนี่ยมันก็ถือเป็นหนึ่งในการได้มาซึ่งสินค้านั้นเหมือนกันคือนอกจากตัวราคามันเพียวๆแล้วเนี่ยราคาที่ซื้อเนี่ยยังต้องรวมถึงตัวค่าขนส่งเมื่อซื้อด้วยนะครับพอรวมปุ๊บเนี่ยโอเคซื้อสุทธิบวกค่าขนส่งเมื่อซื้อใช่ไหมครับมันจะได้ออกมาเป็นต้นทุนซื้อสุทธิอืมซึ่งตรงนี้โอเคก็ได้ว่าต้นทุนมีเท่านี้นะซื้อสุทธิต้นทุนมีเท่านี้แสดงว่าอะไรครับสินค้าทั้งหมดที่มีไว้ขายมันคือเท่าไหร่5,800แต่ปรากฏว่าดูปลายงวดแล้วปลายงวดมีแค่500เองแสดงว่าอะไรที่มันออกไปครับที่ขายไปคือ5,300ถูกไหมครับตรงนี้เนาะถ้าสังเกตว่าพวกเนี้ยมันจะเป็นตัวที่มันเกี่ยวข้องกับตัวอะไรเอ่ยต้นทุนขายถูกไหมพวกเนี้ยมันคือกระบวนการหาต้นทุนขายว่าโอเคอันไหนบวกอะไรลบอะไรอันไหนบวกอะไรลบอะไรใช่ไหมครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเป็นกิจการที่เขาบันทึกบัญชีแบบสินค้าคงเหลือแบบต่อเนื่องนะครับเขาจะบันทึกที่ตัวสินค้าไปเลยโดยตรงเช่นอะไรสมมุติตอนซื้อเนี่ยครับเขาจะบันทึกว่าเดบิตสินค้าคงเหลือไปเลยถ้าเขาได้สินค้าคงเหลือนี้เพิ่มขึ้นมาหรืออย่างตอนที่เขาส่งคืนด้วยส่วนลดอย่างเงี้ยครับตรงเนี้ยเขาก็จะเครดิตสินค้าคงเหลือไปเลยตรงนี้ก็เหมือนการส่วนลดรับเครดิตสินค้าคงเหลือไปเลยเพราะถือว่าอะไรครับเป็นการทำให้สินค้าเนี่ย พูดง่ายตรงนี้มันจะเป็นการไปลดยอดอะไรลดยอดซื้อเขาถูกไหมมันทำให้ยอดซื้อลดลงไอ้นี่เหมือนการเข้าส่งเมื่อซื้อเนี่ยเขาก็จะบันทึกเป็นสินค้าคงเหลือไปเลยถูกไหมครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาทำเพื่อที่จะหาอะไรครับหาว่าต้นทุนซื้อสุทธิของเขาจริงๆมันเท่าไหร่นะครับเพื่อจะได้หาได้นะว่าไอ้สินค้าที่เขามีตอนนี้ที่มีขายเนี่ยมันมีเท่าไหร่กันแน่ใช่ไหมครับตรงเนี้ยอาจจะดูไม่ค่อยเก็ตเดี๋ยวดูตัวอย่างจะเก็ตมากขึ้นอ่ะตัวอย่างนะครับแน่นอนเนาะปกติแล้วเนี่ย รายการค้าที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็ต้องมาจากไอ้วงจรที่เราพูดครั้งที่แล้วจำได้ไหมครับวงจรซื้อวงจรขายเวลาเราซื้อเนี่ยโอเคสมมุติตอนแรกเนาะเราบอกซื้อเป็นเงินเชื่อก็คือยังไม่ได้จ่ายเงินถูกไหมครับที่บอกไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ซื้อเนี่ยถ้าเป็นแบบต่อเนื่องเนี่ยเราจะบันทึกสินค้าตลอดเวลามันมีการเข้าออกถูกไหมครับซึ่งมันเป็นตัวที่เกี่ยวข้องกับต้นทุนของเขาซื้อเป็นเงินเชื่อแสดงว่าอะไรครับสินค้าเข้ามาแล้วเดบิตอะไรเอ่ย
เดบิตสินค้าคงเหลือและเป็นเงินเชื่อก็คือยังไม่ได้จ่ายเงินเพราะงั้นเนี่ยแทนที่จะเครดิตเงินสดก็เครดิตเจ้าหนี้การค้าต่อมาจ่ายค่าขนส่งเมื่อซื้ออันเนี้ยครับก็อย่างที่บอกตัวเนี้ยก็ถือว่ารวมส่วนหนึ่งเป็นต้นทุนของสินค้าคงเหลือด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่เราจะเดบิตค่าขนส่งเมื่อซื้อเราก็เดบิตสินค้าคงเหลือไปเลยเป็นการเพิ่มสินค้าคงเหลือ แล้วเราจ่ายเงินเลยหรือเปล่าสมมุติเราจ่ายเงินเลยก็เครดิตเงินสดหรือถ้ายังไม่จ่ายเงินก็เครดิตอะไรครับเครดิตเจ้าหนี้การค้าเนาะนี่แล้วแต่เงินสดหรือเจ้าหนี้ก็ได้อันนี้ optional อะทีนี้พอตอนที่เรามีสินค้าส่งคืนและส่วนลดครับอันเนี้ยแปลว่ายอดเจ้าหนี้เราจะลดลงถูกไหมครับแน่นอนเลยแสดงว่าเจ้าหนี้เราปกติอยู่เครดิตถูกไหมครับถ้าลดลงต้องอยู่ด้านเดบิตก็เดบิตเจ้าหนี้การค้าทีนี้ด้านเครดิตนะครับแทนที่เราจะเครดิตสินค้าส่งคืนและส่วนลดใช่ไหมเราก็เครดิตนี่ครับเครดิตสินค้าคงเหลือ เก็ตไหมครับเพราะอย่างที่บอกแล้วมันเป็นการที่เมื่อสินค้ามันมีการเข้าออกเนี่ยเนาะมันก็จะเครดิตสินค้าคงเหลือหรือเดบิตสินค้าคงเหลือพูดง่ายๆว่าระบบการบันทึกแบบต่อเนื่องเนี่ยเมื่อสินค้าครับทำให้สินค้าเนี่ยมีการเข้าหรือออกหรือแม้แต่กรณีนี้ต่อให้สินค้าไม่ออกไปเช่นสมมุติเราจะไม่ส่งคืนเขาแต่เราได้รับส่วนลดอย่างเงี้ยครับก็ต้องเครดิตสินค้าคงเหลือเหมือนกันเพราะมันเป็นทำให้ทำไมครับทำให้ไอ้ตัวต้นทุนขายของเรามันลดลงเก็ตไหมครับพูดง่ายที่บอกแล้วกลับมาเมื่อกี้เนี่ย กลับมาที่เมื่อกี้นี้ก็คือยังไงครับบันทึกเนี่ยรายการแล้วตามที่มันเกี่ยวกับต้นทุนขายเนี่ยถูกไหมถ้าต้นขายเพิ่มขึ้นก็ทำไมครับก็เดบิตส่วนสินค้าคงเหลือถ้าลดลงก็เครดิตโอเคไหมทีนี้ตอนชำระเงินเนี่ยครับก็แน่นอนเนาะชำระเงินเจ้าหนี้แล้วเจ้าหนี้เราจะลดลงเนาะก็เดบิตเจ้าหนี้การค้าและเครดิตเงินสดถูกไหมจ่ายเงินสดแต่ยังไม่จบเนาะเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราได้รับส่วนลดรับอะครับแปลว่าเราชำระเงินไม่เต็มจำนวนถูกไหมสมมุติเรามีเจ้าหนี้อยู่100แต่จ่ายเงินแค่90แสดงว่ามันมีผลต่างอยู่10ผลต่างตรงนั้นแหละครับก็คือส่วนลดรับแต่ในกรณีที่เป็นระบบบันทึกบัญชีต่อเนื่องเนี่ยเราจะบันทึกว่าสินค้าคงเหลือไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจะเห็นครับว่าจากวงจรซื้อเนาะถ้าอธิบายง่ายๆสมมุติว่าตอนแรกเนี่ยครับอ่ะสมมุติซื้อมา200 บาทที่ตัวเลขสมมุติเนาะต่อมาค่าขนส่งเมื่อซื้อ10 บาทอืมต่อมาปุ๊บมีส่งคืนไป5 บาทแปลว่าตอนนี้สินค้าคงเหลือเราที่เพิ่มขึ้นในงวดเนี้ยคือเท่าไหร่ครับ200บวก10แล้วก็ลบ5เนาะคือ205ต่อมาตอนชำระเงินเนี่ยปรากฏเขาบอกว่าเฮ้ยเรามีส่วนลดรับอยู่รู้ส่วนลดรับมีอยู่เท่าไหร่ดีสมมุติมีอยู่15 บาทเอา10 บาทก็ได้จะได้สมมุติ10 บาทนั่นก็แปลว่าอะไรครับตัวต้นทุนซื้อสุทธิของเราจริงๆในงวดเนี้ยมันแค่เท่าไหร่เอง200บวก10ลบ5ลบ10ก็คือ195ถูกต้องไหมครับ มันก็จะไปแมทช์กับไอ้ตัวอะไรเอ่ยตัวข้างบนเมื่อกี้เนี่ยนี่นะก็คือเราบันทึกโดยตรงอยู่แล้วว่าซื้อก็บันทึกสินค้าคงเหลือถูกไหมครับหักสินค้าคงเหลือตรงนี้เพราะเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นสินค้าคงเหลือหมดถูกไหมเปลี่ยนชื่อบัญชีตรงนี้เป็นสินค้าคงเหลือสินค้าคงเหลือทั้งหมดเลยเนาะเพราะเนี่ยจนถึงจบบรรทัดเนี่ยถ้าจบวงจรซื้อมันจะจบบรรทัดนี้ถูกไหมครับทีนี้พอตอนขายเนี่ยอ่ะตอนขายเนาะสมมุติเราบอกว่าโอเคขายเป็นเงินเชื่อ แปลว่าลูกค้ายังไม่จ่ายเงินเราถูกไหมครับแต่เราขายไปแล้วเราก็เดบิตได้ลูกหนี้การค้ามาเพราะลูกค้าไม่จ่ายเงินเครดิตรายได้ค่าขายแต่ทีเนี้ยสินค้าเราออกไปแล้วถูกไหมครับคือมันจะไม่ได้บันทึกบัญชีแค่คู่เดียวสินค้าเราออกไปแล้วเพราะงั้นเนี่ยมันจะมีคู่อีกคู่หนึ่งโผล่มาครับก็คือนี่ครับ
เดบิตต้นทุนขายเครดิตสินค้าคงเหลือตรงเนี้ยถ้าเป็นแบบต่อเนื่องเนี่ยถ้าเวลาตอนขายนะครับคู่บัญชี2คู่เนี่ยเขาจะมาคู่กันเสมอเลยเพราะว่าอันนึงเป็นการบันทึกโอเครับรู้รายได้แล้วว่าฉันขายแล้วนะแต่อีกอันนึงที่ต้องมาคู่ตามทันทีเลยนะครับก็คือเดบิตต้นทุนขายเครดิตสินค้าคงเหลือซึ่งต้นทุนขายเนี่ยเขาก็เป็นอะไรครับเป็นค่าใช้จ่ายถูกไหมก็เดบิตค่าใช้จ่ายเครดิตสินค้าคงเหลือซึ่งถ้ามองอย่างนี้ให้มองง่ายๆก็ได้ครับมองตัวนี้เป็นค่าใช้จ่ายตัวหนึ่ง มองตัวเลขเป็นเงินสดตัวหนึ่งอย่างนี้ก็ได้มองเพื่อความง่ายเนาะก็คือจริงๆสินค้าคงเหลือไม่ใช่เงินสดแต่คือสินทรัพย์ถูกไหมครับก็เดบิตสินทรัพย์เดบิตสินทรัพย์เครดิตขออภัยครับเดบิตค่าใช้จ่ายเครดิตสินทรัพย์เนาะอ่าเสร็จแล้วค่าส่งในการขายตรงเนี้ยสังเกตนะว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับตัวสินค้าแล้วถูกไหมครับเพราะสินค้ามันจบไปแล้วตั้งแต่ไอตัวอะไรครับการได้มาการได้มาซึ่งสินค้าเนี่ยมันจบตั้งแต่ตรงนี้แล้วที่เหลือที่มันเกี่ยวสินค้าเนี่ยมันจะเกี่ยวแค่อะไรครับ เกี่ยวแค่เรื่องของต้นทุนเท่านั้นเองว่าต้นทุนเวลาเราขายไปแล้วเนี่ยอย่างอันเนี้ยพอเราขายปุ๊บต้นทุนเราจะเพิ่มขึ้นถูกไหมต้นทุนขายเพิ่มขึ้นสินค้าจะลดลงแต่ในกรณีค่าส่งในการขายนี่มันไม่เกี่ยวแล้วก็เดบิตค่าส่งในการขายเป็นค่าใช้จ่ายไปเลยแล้วก็เครดิตอะไรก็ว่าไปเงินสดหรือเจ้าหนี้อะไรก็แล้วแต่นะครับทีนี้ต่อมามีสินค้ารับคืนจากลูกหนี้เนาะหรือว่าส่วนลดก็ตามแต่แน่นอนถ้าสมมติมีกรณีนี้ครับลูกหนี้เราจะลดลงถูกไหม เพราะงั้นด้านเครดิตเนี่ยแน่นอนเราต้องเครดิตลูกหนี้การค้าอยู่แล้วทีนี้ด้านเดบิตครับตรงเนี้ยให้เราใส่ไว้ด้วยว่าเดบิตเนี่ยตรงชื่อมันเลยก็คือเดบิตตัวสินค้ารับคืนและส่วนลดถามว่าทำไมต้องใส่ด้วยเพราะตรงนี้ครับจริงๆแล้วถ้าเราจำได้สินค้ารับคืนและส่วนลดเนี่ยมันเป็นบัญชีที่ปรับลดยอดรายได้ค่าขายถูกไหมสมมุติว่าตอนแรกเราขายไป100แต่สินค้ารับคืนส่วนลดเนี่ย10 บาทแปลว่าเรารายได้ค่าขายจริงสุทธิมันมีแค่90และอย่าลืมว่าตรงเนี้ย ถ้ากรณีที่ลูกค้าเราแค่ให้ส่วนลดลูกค้าอย่างเดียวเนี่ยครับส่วนลดลูกค้าในกรณีที่สินค้าชำรุดเนาะถ้าบันทึกแค่นี้คือจบแต่ถ้าลูกค้าเขาส่งสินค้าคืนมาด้วยเนี่ยเราต้องอย่าลืมบันทึกอีกคู่หนึ่งตามมาครับก็คืออันเนี้ยเดบิตสินค้าคงเหลือเครดิตต้นทุนขายเนาะตรงเนี้ยก็คือเป็นการทำอะไรก็ตรงตัวเพราะสินค้ากลับเข้ามาก็เป็นการเพิ่มสินค้าถูกไหมแล้วก็ลดตัวต้นทุนขาย มันการบ่งบอกให้เราเห็นว่าเฮ้ยต้นทุนขายเราลดลงนะซึ่งโดยปกติเสริมนิดนึงว่าตรงเนี้ยแน่นอนสมมุติว่าเราขาย100 บาทถูกไหมครับคู่เนี้ย100อีกคู่นึงต้นทุนขายกับสินค้าคงเหลือเนี่ยโดยมากเนี่ยมันก็ต้องไม่เท่ากันอยู่แล้วเพราะว่าถ้าบอกว่า100เท่ากันเลยเนี่ยแสดงว่าโอ้เราไม่มีกำไรขั้นต้นเลยถูกไหมหรือถ้าบอกว่ามากกว่าอีกโอ้นี้ตายสมมติบอกว่านี่คู่นี้120แปลว่าเราขาดทุนแล้วถูกไหมครับขาดทุนหมายถึงว่ามันกำไรขั้นต้นยังติดลบเลยคิดดูเนาะ เพราะว่าสินค้าเนี่ยสมมติเราขายในราคา100 บาทถูกไหมครับแต่ไอ้คู่นี้เป็นการบ่งบอกว่าเราไอ้100 บาทที่เราขายไปตอนเนี้ยนะครับนี่คือราคาขายเนาะ100ไอ้100 บาทที่เราขายไปครับต้นทุนตอนที่เราซื้อมาเป็นเท่าไหร่ถูกไหมซึ่งมันก็มาจากอะไรครับมาจากไอ้ตรงเมื่อกี้เนี่ยที่เรานั่งทำกันมาเนี่ยถูกไหมในวงจรซื้อเนี่ยเราจะต้องการหาสุทธิว่าสุดท้ายแล้วต้นทุนในการซื้อมาของเราเนี่ยเป็นเท่าไหร่สมมุติเพื่อความเห็นภาพมากขึ้นสมมุติบอกว่าอันเนี้ย100เนาะแล้วต้นทุนขายเนี่ย60 สินค้าลดลง60ก็แสดงว่าอะไรครับตรงเนี้ย60อันนี้ต้นทุนจริง60แต่ขายไป100ก็แสดงว่ากำไรขั้นต้นนะครับก็คือเอาได้ค่าขายลบต้นทุนขายถูกไหมอันนี้ก็คือกำไรขั้นต้น40%ของรายได้ค่าขายแต่มันยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเนาะเพราะว่าอย่าลืมว่า
มันยังมีสินค้ารับคืนมีส่วนลดรับอะไรต่างๆอีกเนาะหมายถึงว่า อันนี้เอาแบบในเบื้องต้นว่ากำไรขั้นต้นเนี่ยเอาจากราคาหน้าป้ายเฉยว่าตัวนี้กำไรขั้นต้น 40% ของรายได้ค่าขายถ้าโจทย์บอกมาแบบนี้เราก็จะต้องทราบทันทีดีว่าอ๋อถ้าโจทย์บอกมาแบบนี้นะอันเนี้ยแล้วก็อะไรครับผลต่างเนี่ยกำไรขั้นต้น 40% ของรายได้ค่าขายก็แสดงว่าตัวต้นทุนขายจริงๆมันแค่ 60% ของรายได้ค่าขายถูกไหมทีนี้พอตอนไอ้นี่ครับรับชำระเงินเนี่ยอันเนี้ยก็จะไม่ยากตรงที่ว่าโอเครับชำระเงินเนาะก็ได้เงินสดมาก็เดบิตเงินสดในลูกหนี้ก็จะหายไปถูกไหมก็เครดิตลูกหนี้แต่อย่าลืมนะว่าถ้าลูกหนี้เขามาชำระเงินในกำหนดที่เขาจะได้ส่วนลดนะครับส่วนลดเงินสดนะเราต้องมีอะไรครับส่วนลดจ่ายด้วยซึ่งส่วนลดจ่ายกรณีฝั่งเราเนี่ยจะอยู่ด้านเดบิตเนาะก็คือสมมุติว่าอะไรครับสมมุติว่าเงินสดลูกหนี้เรามีอยู่เท่าไหร่สมมติลูกหนี้เรามีอยู่90เนาะแต่เงินสดเราอาจจะได้ไม่เต็มจำนวนถ้าเกิดว่าลูกค้าเข้ามาชำระเงินเร็วภายในกำหนดที่เขาได้ส่วนลดเนี่ยเราจะได้แค่80ผลต่างตรงนั้นก็คือ10 บาทครับเป็นส่วนลดจ่ายแต่กรณีเนี่ยมันไม่ได้บันทึกว่าสินค้าคงเหลือเห็นไหมถ้าเป็นเมื่อกี้เนี่ยไอตอนที่เราจ่ายเงินเนี่ยส่วนลดรับเนี่ยเราบันทึกว่าสินค้าคงเหลือแต่กรณีนี้เราไม่บันทึกเพราะอะไรครับเพราะตรงเนี้ยมันไม่เกี่ยวกับตัวต้นทุนสินค้าแล้วแต่มันไปเกี่ยวข้องกับอะไรครับฝั่งของรายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมว่าคีย์เวิร์ดที่ต่างนะมาดูอีกรอบหนึ่งแบบต่อเนื่องครับเขาจะบันทึกตัวสินค้าเสมอเมื่อมีการทำให้ต้นทุนเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นลดลงหรืออะไรก็ตามแต่เนาะอย่างวงจรซื้อเนี่ยมันชัดเจนเพราะว่าแทบจะทุกขั้นตอนเลยมันจะต้องมีการไปกระทบกับตัวสินค้าถูกไหมครับอย่างเนี้ยซื้อเป็นเงินเชื่อตัวเนี้ยเดบิตสินค้าคือทำให้ต้นทุนตรงเนี้ยเพิ่มแล้วถูกไหมซึ่งต้นทุนเพิ่มไม่เพิ่มเนี่ยอย่างที่บอกแล้วให้กลับไปดูนี่ครับกลับไปดูต้นทุนขายนะว่าต้นทุนขายเนี่ยหลักการคิดมันมายังไงพูดง่ายว่าอะไรก็ตามที่เป็นตัวบวกครับตัวบวกนี่ไม่ใช่หมายว่าบวกแบบอย่างนั้นเนาะบวกแบบอ่าสมมติตัวบวกเนี่ยสินค้าต้นงวดเนาะนี่บวกใช่ไหมครับนี่แล้วก็บวกซื้อแต่สังเกตว่าไอตอนแบบต่อเนื่องเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงต้นงวดเลยใช่ไหมครับตรงนี้ไม่เป็นไรแบบต่อเนื่องเราไม่ได้พูดถึงต้นงวดปลายงวดเลยเราแค่นี้ก่อนซื้อซื้อนี่เป็นยอดบวกถูกไหมฮะค่าส่งเมื่อซื้อเนี่ยพวกนี้ทำให้สินค้าคงเหลือมันจะเพิ่มขึ้นซึ่งก็คือเป็นอะไรครับเวลาคิดต้นทุนขายไม่รู้น้องฟังจะงงไหมเวลาเราคิดต้นทุนขายใช่ไหมครับต้องคิดจากตรงนี้จากยาวๆในทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามนะที่มันทำให้ตัวต้นทุนขายเราเพิ่มขึ้นนะครับมันจะทำให้อะไรครับไอตัวสินค้าคงเหลือเพิ่มขึ้นเพราะงั้นมันจะบันทึกด้านเดบิตดูน้องฟังแล้วน้องยิ่งงงเดิมไหมเอางี้วงจรซื้อนะครับมันตัดแค่ตรงนี้จะได้ไม่งงตัดแค่นี้ก่อนชุบซื้อเนี่ยก็คือถูกไหมซื้อทำให้สินค้าเพิ่มขึ้นค่าส่งเมื่อซื้อก็มันเกี่ยวตัวสินค้าเพราะมันเกี่ยวกันได้มาก็เลยทำให้สินค้าเพิ่มขึ้นเหมือนกันแต่ทีนี้ว่าไอ้ยอดที่มันปรับลดนะครับในกรณีที่เรามีสินค้าส่งคืนเนาะและส่วนลดแล้วก็ส่วนลดรับเพราะงั้นในตรงเนี้ยสังเกตนะพอเป็นแบบต่อเนื่องปุ๊บเนี่ยเราก็จะพอมีรายการซื้อปุ๊บเราก็จะเดบิตตัวอะไรสินค้าถูกไหมเดบิตสินค้าเดบิตสินค้าแต่พอเป็นแบบอะไรครับพอเป็นที่ตัวที่มันปรับลดเนี่ยก็จะเครดิตสินค้าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับที่เราทำเนี่ยตรงเนี้ยเพื่อที่จะทำให้ทำไมครับไอตัวต้นทุนซื้อสุทธิมันหาอย่างถูกต้องนะว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วสรุปแล้วไอ้ต้นทุนซื้อสุทธิเป็นเท่าไหร่กันแน่นะครับแล้วก็พอเราทราบตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็ทราบทันทีแล้วว่าเฮ้ยต้นงวดบวกต้นทุนพูดรัวแล้วต้นงวดบวกต้นทุนซื้อสุทธิก็ได้เป็นต้นทุนสินค้าที่มีไว้ขายเนาะซึ่งตรงนี้แหละมันก็จะไปเกี่ยวข้องในการต่อมาที่ตอนขายแล้วเพราะตอนขายเนี่ยพอเราขายไปถูกไหมครับพอเราขายไปปุ๊บมันจะมีเขาเรียกว่าต้นทุนขายเกิดขึ้นมาซึ่งก็คือเกิดจากการอะไรครับเวลาบันทึกบัญชีมันจะเดบิตต้นทุนขายแล้วก็เครดิตสินค้าคงเหลือเนาะซึ่งตรงนี้มันก็เป็นการตรงตัวเลยก็คือมันจะลดยอดตัวสินค้าคงเหลือถูกต้องไหมสมมุติว่าพี่เปลี่ยนใหม่สมมติพี่บอกว่าปลายงวดเนี่ยมันมีเท่ากับไอ้นี่เลยมันมีเท่ากับยอด
สินค้าแปลงงวดมีเท่านี้5,800เท่ากับตัวสินค้าไอ้ต้นทุนที่มีไว้ขายเลยสมมตินะครับถ้าแบบนี้แสดงว่าต้นทุนขายเป็นเท่าไหร่เป็น0ถูกไหมครับเพราะว่างวดเนี้ยไอ้ต้นทุนสินค้าที่มีไว้ขายทั้งหมดเป็น5,800แต่ปลายงวดก็ยัง5,800อยู่ดีก็แสดงว่าไอ้ตัว cost of goods sold เนี่ยหรือว่าต้นขายเนี่ยเป็น0ถูกไหมครับทีนี้พอมันขายไปปุ๊บเนี่ยแน่นอนสินค้ามันต้องลดลงเนาะลดลงเท่าไหร่ก็ว่าไปถ้าสมมติไม่ขายเลยอย่างที่พี่บอกครับถ้าไม่ขายเลยเนี่ยมันจะเป็น5,800ถูกไหมแต่สมมติพี่บอกว่าพี่ขายไป1,000 บาทตรงนี้มันจะเปลี่ยนแล้วถูกไหมครับปลายงวดมันเหลือแค่4,800นั่นก็แปลว่าต้นทุนขายมันจะเป็นเท่าไหร่ครับ1,000 บาทถูกไหมอันนี้น้องน่าจะพอเก็ตครับยกตัวอย่างง่ายแบบนี้นะครับยกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้แล้วสมมุติว่าเวลามีลูกค้าครับสมมุติว่าเขาในกรณีที่ในกรณีที่เราขายสินค้าไปแล้วมีข้อชำรุดเนาะแล้วลูกค้าอาจจะมีการถ้าสมมติลูกค้าเขาไม่ส่งคืนสินค้ามาเนี่ยเราก็จะบันทึกชื่อบัญชีที่ว่าสินค้ารับคืนและส่วนลดถูกไหมคือเรารับมันเป็นชื่อบัญชีของมันเรียกรวมๆว่ามันจะมี2เคสก็คือว่าลูกค้าเนี่ยขอใบลดหนี้ขอที่จะลดหนี้เรามานะครับขอลดหนี้เรามาซึ่งอันเนี้ยเราจะลดหนี้ให้เขาหรืออีกเคสหนึ่งก็คือลดหนี้เขาแล้วเขาส่งสินค้าคืนมาด้วยอย่างเงี้ยถ้าเขาส่งคืนมาด้วยนะครับสินค้าคงเหลือไปงบมันจะเพิ่มขึ้นถูกไหมสมมติเขาบอกว่าส่งคืนมา100 บาทแสดงว่าตรงเนี้ยเป็น4,900ก็แสดงว่าต้นขายของเรามันต้องทำไมครับลดลงถูกไหมลดลงต้องเป็น900เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับส่วนในตอนที่ว่ามันมีอะไรครับตอนที่เราชำระเงินเนี่ยแล้วมันมีส่วนลดจ่ายแล้วเนี่ยอันนั้นไม่เกี่ยวแล้วถูกไหมเพราะส่วนลดจ่ายเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวพวกนี้แล้วมันจะไปเกี่ยวข้องในแง่ของตัวรายได้แทนว่าเป็นตัวที่ปรับลดรายได้ไหมครับอันนี้เห็นไหมอย่างที่บอกแล้วจริงๆแล้วไอ้บัญชีสินค้าแล้วคือส่วนลดเนี่ยกับส่วนลดจ่ายเนี่ยสังเกตว่าเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มพวกเมื่อกี้นี้ถูกไหมแต่ว่าสินค้าคือส่วนลดเนี่ยมันจะไปเขาจะเกี่ยวข้องก็ในกรณีที่ว่าอะไรครับมีสินค้าที่ลูกค้าเนี่ยส่งคืนมาให้เราแล้วเราก็รับคืนมาส่วนรายได้ขายเนี่ยมันจะเกี่ยวในกรณีที่ทำไมครับในกรณีที่ว่ามันไม่เกี่ยวในกรณีที่ว่ามันเกี่ยวอยู่แล้วในแง่ที่ว่าพอขายปุ๊บเนี่ยสินค้าปลายงวดนะครับมันจะลดลงถูกต้องไหมอย่างที่พี่บอกแล้วเมื่อกี้นี้นั่นทำให้ยิ่งขายเท่าไหร่ต้นทุนขายก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นโอเคเนาะส่วนส่วนลดจ่ายเนี่ยเขาไม่เกี่ยวเลยเขาแบบ stay alone ไปเลยเนาะไม่เกี่ยวทีนี้พี่ว่าน้องน่าจะพอเห็นภาพมากขึ้นแล้วเรามาดูดีกว่าว่าการบันทึกบัญชีแบบสิ้นงวดเนี่ยทำยังไงนะครับแน่นอนสมมุติสิ้นงวดครับหลักการเขาต่างกันเนี่ยก็คือเขาจะไปบันทึกตัวสินค้าเนี่ยทีเดียวตอนสิ้นงวดเลยหมายถึงว่าระหว่างงวดเนี่ยเขาจะไม่บันทึกอะไรที่มันเกี่ยวสินค้าเลยในการบันทึกบัญชีนะครับเดี๋ยวไปดูว่าทำไงอ่ะเมื่อกี้ดื่มน้ำสักครู่ซื้อเป็นเงินเชื่อนะครับสิ้นงวดเนี่ยแทนที่เราจะเดบิตสินค้าเนี่ยไม่ต้องครับเดบิตซื้อไปเลยก็คือพูดง่ายว่าตรงชื่อไปเลยนะครับชื่อมันเกิดอะไรขึ้นก็ทำตามนั้นไปเลยเครดิตเจ้าหนี้การค้าอันนี้เหมือนกันอ่ะจ่ายค่าส่งเมื่อซื้อแทนที่จะเดบิตสินค้าที่มันเกี่ยวข้องกับการได้มาเรื่อยๆนั่นซึ่งกดบอกเฮ้ยฉันไม่สนฉันก็เดบิตตรงตัวเลยก็เดบิตอะไรครับค่าส่งเมื่อซื้อแล้วก็เครดิตตัวแล้วแต่เงินสดหรือเจ้าหนี้ว่าไป สังเกตนะว่าไม่สนหน้าอินหน้าโพรมทางงานก็คือบันทึกตรงตัวไปเลยไม่ต้องมานั่งคิดว่านี่สินค้าไหมนะครับอ่ะมีสินค้าส่งคืนและส่วนลดอันเนี้ยแน่นอนนะเจ้าหนี้ลดลงก็เดบิตเจ้าหนี้เหมือนกันเพราะเราส่งได้ลดหนี้มาแต่แทนที่จะเครดิตสินค้าของแทนที่จะเครดิตสินค้าของเหลือเนี่ยไม่นะครับเครดิตอะไรครับก็ตรงชื่อเลยเครดิตสินค้าส่งคืนและส่วนลดไปเลยเห็นไหมว่าเขาเรียกว่าแบบคิดไม่ต้องคิดอะไรมากตอนที่ชำระเงินล่ะครับชำระเงินแน่นอนเนาะเจ้าหนี้ลดลงก็เดบิตเจ้าหนี้เหมือนกัน เครดิตอะไรเงินสดแน่นอนก็ต้องจ่ายเงินสดทีนี้ถ้ากดว่าเขาจ่ายเงินเร็วแหละแล้วเขาดันได้ส่วนลดรับจากเจ้าหนี้ทำไงครับแทนที่จะเครดิตสินค้าลงเหลือเพราะว่าเฮ้ยมันทำให้ต้นทุนสินค้าลงเหลือลดลงนะไม่ครับก็เครดิตอะไรเลยส่วนลดรับไปเลยตรงๆเนาะอย่างที่บอกแล้วเราไม่คิดมากแบบสิ้นงวดเนาะอ่ะเสร็จปุ๊บ
ตอนขายล่ะแน่นอนตอนขายสมมติขายเงินเชื่ออันนี้บันทึกบัญชีเหมือนกันนะครับเพราะว่าก็ได้ลูกหนี้มาจริงก๊อปเลยได้ทำเหมือนกันได้ลูกหนี้มาเท่านี้มีรายได้ขายเท่านี้ก็ตอนนี้เหมือนกันเป๊ะชี้เห็นว่าเหมือนกันแต่ทีนี้พี่บอกแล้วถ้าแบบสิ้นงวดนะครับระหว่างงวดเราจะไม่มีการบันทึกบัญชีตัวสินค้าเลยถูกไหมนั่นแปลว่าตรงนี้ครับคู่นี้เราก็จะไม่สนเมินเข้าไปเลยคือไม่ต้องมีนะครับคีย์แดดไปเลยคือไม่มีแค่คู่เดียวเนาะอ่าจ่ายค่าขนส่งในการขายโอเคนี่เหมือนกันเพราะว่าสังเกตไหมครับที่เหมือนกันเพราะว่าตรงนี้มันไม่เกี่ยวข้องกับตัวสินค้าก็เลยเหมือนกันทีนี้ต่อมาสมมติมีกรณีที่ลูกค้าส่งสินค้ามาคืนเรานะครับอ่ะถ้าแบบนี้คู่แรกก็จะเหมือนกันอยู่เหมือนกันนะครับแต่คู่หลังเนี่ยต่อให้คู่หลังคือคู่นี้เนาะต่อให้ลูกค้ามีการส่งคืนเรามาส่งคืนสินค้าเรามาเนี่ยคู่นี้ก็จะไม่บันทึกอยู่ดีเนาะเราก็จะบันทึกที่คู่นี้อย่างเดียวเลยสมมติว่าสมมติว่านะส่วนลดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเราลดหนี้ให้เขาทั้งหมดเนี่ยครับ1,000 บาทต้นทุนจริงๆอาจจะแค่เท่าไหร่สมมุติว่าอย่างนี้สมมติอย่างนี้สมมติตอนแรกนะที่พี่บอกว่ากำไรขั้นต้นมัน40%ของรายได้ค้าขายคือตรงเนี้ยหมายถึงว่ายอดที่ลดหนี้เขาเนี่ย1,000 บาทแต่ตัวสินค้าเราที่เราไอตัวเขาเรียกอะไรนะต้นทุนขายครับที่เราลดไปจริงๆมันแค่600คือ60%ของจากไอ1,000ตรงนี้ถูกไหมทีนี้ถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยเรามีส่วนลดให้เขาด้วยตรงที่เขาไม่ได้ส่งคืนมาเนี่ยสมมตินะครับสมมติว่ามีส่วนลดให้อีกเพียวๆเนี่ย200เนี่ยลดหนี้เขาเนี่ยก็กลายเป็นตรงนี้1,200ซึ่งตรงนี้มันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจาก1,000บวก200ความหมายก็คือว่าไอยอด1,000เนี่ยมาจากตัวที่เขาส่งคืนมานะแต่ยอดเนี้ยมันยอดจากที่เขาไม่ส่งคืนมาแต่เราก็ลดให้นะครับลดหนี้ให้โอเคเนาะซึ่งอย่างที่บอกแล้วครับถ้าเป็นเคสสิ้นงวดเนี่ยเราจะบันทึกแค่คู่เดียวเลยก็คืออีกคู่หนึ่งก็ไม่ต้องสนนะครับต่อให้สินค้าเขาจะส่งคืนมาแล้วก็ไม่บันทึกแล้วทีนี้ตอนรับชำระเงินครับตรงนี้จะไม่ต่างกันเพราะว่าเห็นไหมรับชำระเงินเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสินค้าแล้วเพราะงั้นเนี่ยมันก็จะไม่ต่างกันเนาะสังเกตง่ายๆนะครับก็คือต่อเนื่องเนี่ยบันทึกสินค้าเสมอเลยเห็นไหมครับเวลามีต้นทุนมาไม่ว่าจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ตามแต่ทุกรายการที่มีการทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้นลดลงเนี่ยเขาจะบันทึกสินค้าถ้ารายการนั้นทำให้ต้นทุนเขาเพิ่มขึ้นเขาก็ทำไมครับต้นทุนคือไม่ได้หมายถึงต้นทุนขายนะหมายถึงว่าทำไอการตอนที่เขาซื้อเนี่ยเห็นไหมถ้าไอต้นทุนอย่างเงี้ยเดี๋ยวพูดเลยเดี๋ยวงงต้นทุนซื้อสุทธิครับถ้าอะไรก็ตามที่ทำให้ต้นทุนซื้อสุทธิเขาเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาก็จะเดบิตสินค้าถูกไหมเนี่ยเดบิตสินค้าอะไรก็ตามที่ทำให้ต้นทุนซื้อสุทธิเขาลดลงเขาก็จะเครดิตสินค้าเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราจบวงจรซื้อปุ๊บนะครับมันมาที่ตอนขายแล้วตอนขายเนี่ยอย่างที่พี่บอกแล้วสมมุติว่าถ้าพี่บอกว่าพี่ขายไม่ได้เลยแปลว่าไอ้ต้นทุนสินค้าที่มีไว้ขายของพี่ครับกับปลายงวดเนี่ยถ้าพี่บอกว่างวดนี้พี่ขายเป็น0 บาทตรงเนี้ยมันต้องกลายเป็น5,800เหมือนกันถูกไหมเพราะบอกว่าขายไม่ได้เลยในงวดนี้ก็แสดงว่าต้นทุนขายต้องเป็น0เมื่อไหร่ก็ตามพอบอกว่ามีการขายได้แล้วสมมติบอกว่าขายได้1,000 บาทนะครับแสดงว่าสินค้าของเหลือปลายงวดเนี่ยต้องลดลง1,000 บาทถูกไหมเหลือแค่4,800นั่นทำไมครับทำให้ไอ้ต้นทุนขายก็เปลี่ยนเป็นเท่าไหร่1,000 บาทเนาะเห็นไหมตรงนี้มันจะแมทช์กันหมดเลยนะครับมันจะเป็นเหตุพูดง่ายว่าตรงนี้ถ้าเราเข้าใจเห็นไหมมันจะเป็นเหตุเป็นผลกันหมดเลยเนาะสมมติบอกว่าลูกค้ามีการส่งคืนสินค้ามาส่งคืนมา100 บาทอย่างที่บอกแล้วสินค้าใบงวดจะเพิ่มขึ้นเป็น4,900ก็แปลว่าต้นทุนขายจริงมันจะแค่เท่าไหร่ครับ900ถูกไหมเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเหตุเป็นผลทั้งหมดไปหมดเลยถ้าเราเข้าใจนะครับ ทีเนี้ยนอกจากรู้สึกว่าสิ้นงวดเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะง่ายกว่านะเพราะว่าเราไม่ต้องคิดอะไรมากถูกไหมครับคือพูดง่ายว่ามันเหตุการณ์อะไรก็บันทึกไปตามมันแหละจบไม่ต้องมานั่งคิดว่านี่ต้องเป็นสินค้าไหมอันนี้ต้องไม่เป็นนะต้องพ้นเกี่ยวได้มานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ครับทุกอย่างบนโลกนี้เนาะก็มีข้อดีข้อเสียนะครับเขาเรียกได้อย่างเสียอย่างเนาะถ้าไปแบบสิ้นงวดเนี่ยมันดูเหมือนบันทึกบัญชีดูเหมือนจะง่ายดีเนาะเพราะว่าไม่ต้องนั่งคิดอะไรมากแต่ทีนี้ครับไอตอนปิดบัญชีเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดกันต่อเนาะคือเวลาเรายังจำวงจรการบัญชีได้ใช่ไหมครับว่าเราวิเคราะห์รายการค้าเนี่ยวิเคราะห์รายการค้าแล้วก็บันทึกบัญชีผ่านมาแยกประเภทแล้วก็มีรายการปรับปรุงเนาะแล้วก็มีการทำไมครับผ่านมาแยกประเภทอีกแล้วก็ปิดบัญชีเนาะขั้นตอนประมาณนี้คร่าวๆหลักๆก็คืออะไรครับบันทึกรายการปรับปรุงแล้วก็แยกประเภทแล้วก็ไอตัวอะไรครับปิดบัญชีประมาณนี้นะคร่าวๆแต่ทีนี้ว่าไอตอนปิดบัญชีเนี่ยครับ
เราจะต้องปิดบัญชีอะไรครับบัญชีชั่วคราวคือบัญชีพวกที่เกี่ยวกับรายได้ค่าใช้จ่ายเนาะบัญชีถาวรเราไม่ต้องปิดนะครับทีนี้พอเป็นปิดบัญชีเนี่ยแบบต่อเนื่องเนี่ยจะง่ายกว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าปิดแบบไหนเนาะการปิดบัญชีครับจริงๆมันมีมากกว่าหนึ่งวิธีเนาะก็เลือกเอาตามวิธีที่เราเล็งเห็นว่ามันสะดวกแล้วก็เหมาะสมมากกว่านะครับอย่างวิธีแรกเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าปิดแบบยอดรวมคือยังไงยอดรวมก็คือว่าบัญชีอะไรก็ตามครับที่สมมุติว่าตอนบันทึกเนี่ยเราบันทึกด้านเดบิตตอนปิดเราต้องบันทึกด้านไหนครับบันทึกด้านเครดิตเพื่อให้บัญชีนั้นกลายเป็นศูนย์ถูกไหมแต่ถ้าบัญชีไหนบันทึกด้านเครดิตตอนปิดก็ต้องปิดเดบิตให้มันจะเป็นศูนย์ซึ่งปิดแต่ยอดรวมในหลักการก็คือแค่ว่าปิดไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากสมมุติว่าเราปิดบัญชีที่อยู่ด้านเครดิตก่อนนะครับแน่นอนเนาะบัญชีที่อยู่ด้านเครดิตเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นบัญชีชั่วคราวรายได้ค้าขายถูกไหมครับตัวเดียวเลยไหมตัวเดียวเลยเนาะสำหรับบัญชีแบบต่อเนื่องรายได้ค้าขายและยังรวมถึงรายได้อื่นๆด้วยนะครับสมมุติว่าโอเคกิจการเราเป็นกิจการซื้อขายเนาะแสดงว่ารายได้หลักมันคือรายได้ค้าขายรวมถึงบัญชีรายได้อื่นๆด้วยเช่นดอกเบี้ยรับปันผลลัพธ์หรือบัญชีใดๆก็ตามที่เขามียอดอยู่ด้านอะไรครับเครดิตแล้วเขาต้องปิดบัญชีต่อสิ้นงวดเพราะเขาเป็นบัญชีชั่วคราวเนาะบัญชีใดๆก็ตามแต่ที่มันต้องปิดบัญชีแล้วอยู่ด้านเครดิตแล้วเราก็เครดิตอะไรครับสรุปยอดรายได้ค่าใช้จ่ายถูกไหมโอเคย่อๆว่าสรุปยอดเพราะงั้นเนี่ยบัญชีฝั่งที่เป็นเครดิตก็จะเครดิตทั้งหมดก็จะหายไปแล้วเพราะว่าเราปิดบัญชีแล้วถูกไหมตอนบันทึกเครดิตตอนปิดก็ปิดเดบิตก็หายหมดแล้วเข้าไปที่สรุปยอดเสร็จแล้วเนี่ยครับที่เหลือก็เหมือนกันบัญชีด้านเดบิตเนี่ยเราก็ต้องปิดถูกไหมเพราะงั้นพอตอนปิดด้านเดบิตเนี่ยเราต้องบันทึกเขาด้านเครดิตบางทีคำที่คล้ายๆกันบางทีลิ้นพันแล้วเดี๋ยวฟังแยกไม่ค่อยออกตอนที่เราปิดบัญชีด้านเดบิตเนี่ยเราก็ต้องบันทึกพวกเขาด้านอะไรครับด้านเครดิตถูกไหมเพื่อให้บัญชีพวกเขากลายเป็นศูนย์มีอะไรบ้างครับแน่นอนเลยเนาะบัญชีที่อยู่ด้านเดบิตเนี่ยที่เกี่ยวข้องหลักๆเลยของกิจการแบบนี้ก็คืออะไรต้นทุนขายถูกไหมต้นทุนขายตรงนี้เนเจอร์เขาอยู่เดบิตตอนปิดก็ต้องปิดด้านเครดิตก็เครดิตต้นทุนขายมีอะไรครับค่าส่งเมื่อขายด้วยถูกไหมอะไรอีกไหมส่วนลดจ่ายด้วยแต่ก่อนส่วนลดจ่ายมันอีกอันหนึ่งนะใช่ไหมเมื่อกี้นี้อะไรใครสินค้าคือส่วนลดเนาะก็อยู่ด้านเดบิตตอนปิดก็ต้องปิดด้านเครดิตส่วนลดจ่ายด้วยเพราะอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้และอย่าลืมเนาะถ้าปิดยอดรวมแสดงว่าทุกอันเนี่ยปิดหมดเลยก็คืออะไรครับปิดบัญชีพวกค่าใช้จ่ายต่างๆนานาด้วยค่าใช้จ่ายดำเนินงานนู่นนั่นจิปาถะหรือค่าใช้จ่ายอื่นค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามแต่ที่เขาอยู่ยอดอยู่ด้านเดบิตเขาต้องปิดถูกไหมครับทีนี้พอเราปิดปุ๊บทวนความรู้เดิมนะครับ EP 6นะทวนความรู้เดิม EP 6สมมติพี่บอกว่าเนี่ยยอดมี100ในยอดมี70บัญชีสรุปยอดเนี่ยก็ต้องถูกปิดเหมือนกันถูกไหมครับปิดไปไหนเอ่ยปิดไปที่กำไรสะสมถ้าปิดเนี่ยแสดงว่าตอนเนี้ยเครดิต100เดบิต70พี่ต้องทำไงให้บัญชีนี้หายไปครับพี่ต้องเดบิตเพิ่ม30ถูกไหมก็ต้องเดบิตสรุปยอด30และก็เครดิตอะไรเอ่ยกำไรสะสมอ่ะถ้าทำอะไรลักษณะเนี้ยครับเรารู้เลยบ้างจากตรงเรารู้เลยบ้างจากตรงนี้จากบัญชีคู่นี้ครับเราจะสามารถรู้ได้ทันทีเลยว่าเฮ้ยงวดเนี้ยฉันมีกำไรสุทธิเนี่ย30 บาทนะเพราะอะไรครับเพราะการที่เราเครดิตกำไรสะสมเนี่ยแปลว่ากำไรสะสมเพิ่มขึ้นถูกไหมซึ่งกำไรสะสมอยู่หมวดไหนเอ่ยอยู่หมวด3ส่วนของผู้ถือหุ้นหรือว่าหมวดทุนนั่นเองซึ่งหมวดทุนเนี่ยเวลาเราเพิ่มขึ้นเราบันทึกด้านอะไรครับด้านเครดิตเนาะแต่ถ้าพี่บอกว่าอะไรครับพี่บอกว่าสรุปยอดเนี่ยตอนปิดเนี่ยเราปิดตรงนี้เราบันทึก
เครดิตสรุปยอดแล้วก็เดบิตกำไรสะสมอ่ะถ้าเป็นเคสแบบนี้แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าตอนเนี้ยในงวดเนี้ยนะเราขาดทุนสุทธิถูกต้องไหมครับประมาณนี้เนาะทีนี้วิธีแรกก็คือวิธีแบบปิดแบบยอดรวมวิธีต่อมาครับก็คือวิธีปิดแบบเป็นขั้นเป็นตอนขั้นตอนในหลักการเนี่ยมันก็จะไม่ได้รวมแล้วถูกไหมอันดับแรกเราจะปิดตัวนี้ก่อนครับปิดเฉพาะรายได้ค่าขายก่อนเสร็จแล้วครับเราก็จะมาปิดตัวนี้ครับต้นทุนขายแล้วก็ตัวที่มันเกี่ยวข้องคือพวกเนี่ยค่าส่งเมื่อขายนะครับขออภัยครับค่าส่งขายไม่ต้องเนาะปิดตัวสินค้ารับคืนและส่วนลดจ่ายพวกนี้ถามว่าทำไมถึงปิดแบบนี้สังเกตไหมครับว่าตรงเนี้ยมันเหมือนเป็นการแยกว่าโอเคเราก็ค่อยปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายที่มันอยู่ในโซนบนก่อนนะโซนบนก็คือโซนที่มันเกี่ยวข้องกับตัวสินค้าครับตรงนี้ก็สังเกตว่ารายได้ขายปิดถูกไหมแล้วก็ปิดตัวต้นทุนขายก็คือเนี่ยต้นทุนขายแล้วก็สินค้ารับคืนและส่วนลดแล้วก็ส่วนลดจ่ายพวกเนี้ยสังเกตว่าเรายังไม่ได้ลงไปแตะอะไรยังไม่ได้ลงไปแตะตัวค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานก็พวกนี้แสดงว่าเราจะปิดบรรทัดอะไรบรรทัดก่อนที่มันจะเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะครับเห็นไหมเสร็จปุ๊บเนี่ยที่เหลือแล้วก็เหมือนเดิมแล้วเราก็แค่ปิดอะไรครับปิดค่าใช้จ่ายรายได้ในการดำเนินงานเนาะอ่ะแต่จริงๆรายได้ดำเนินงานมันต้องไม่มีแล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นรายได้ค่าขายไปแล้ววงเล็บในกรณีที่ว่ากิจการเรามีแต่ซื้อขายอย่างเดียวเนาะแสดงว่าตรงเนี้ยมันต้องเดบิตอะไรครับสมมุติว่าเราปิดยอดที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วปิดยอดรายได้อื่นก็รายได้อะไรที่เหลือไปก็ว่าไปก็เดบิตรายได้บลาบลาบลาแล้วก็เครดิตสรุปยอดเนาะอันนี้ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วสรุปยอดแล้วก็ปิดค่าใช้จ่ายก็เหมือนเดิมเดบิตสรุปอย่างเงี้ยครับเครดิตค่าใช้จ่ายแล้วตอนปิดตอนท้ายก็เหมือนเดิมเนาะเดบิตเครดิตตัวสรุปยอดกับกำไรสะสมแล้วแต่ว่ายอดอยู่ฝั่งไหนถ้ายอดอยู่ฝั่งไหนก็เป็นการบ่งบอกได้เลยว่างวดนั้นน่ะเรามีกำไรสุทธิหรือขาดทุนสุทธิโอเคเนาะนี่เป็นแบบต่อเนื่องทีเนี้ยปัญหาคือแบบต้องสังเกตไหมว่ามันจะดูไม่ยากมากมันเป็นการแค่ปิดเพื่ออะไรอย่างที่บอกแล้วปิดบัญชีเนี่ยเราปิดเพื่อที่จะหาผลการดำเนินงานของงวดนั้นก็คือหาไอ้ตัวกำไรนั่นแหละถูกไหมครับว่างวดนี้ฉันมีกำไรขาดทุนเท่าไหร่ถูกไหมทีนี้พอเป็นแบบต่อเนื่องเนี่ยขอไปแบบสิ้นงวดเนี่ย ที่พี่บอกว่ามันวุ่นวายกว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในหนังสือเนี่ยครับมันจะมีถึง3วิธีที่ทำได้แต่ส่วนตัวพี่ขออนุญาตครับนี่ส่วนตัวเนาะขอพูดหลักๆแค่วิธีเดียวเพราะรู้สึกว่าวิธีเนี้ยมันดูค่อนข้างจะ make sense แล้วก็น่าจะเข้าใจง่ายสำหรับตัวเองนะครับไม่รู้คนอื่นเข้าใจง่ายไหมวิธีเนี้ยเราเรียกว่าวิธีนี้ครับปิดผ่านต้นทุนขายหรือที่เรียกว่า call to sold เนาะ COGS ซึ่งตรงนี้ครับวิธีนี้มันวิธีที่มองว่ามันโลจิคอลสุดแล้วสังเกตนะว่าถ้าเป็นแบบต่อแบบสิ้นงวดเนี่ยเรายังไม่ได้หาต้นทุนขายมาเลยในระหว่างงวดเนี่ยขณะที่ถ้าเป็นแบบต่อเนื่องเขาทำมาตลอดอยู่แล้วนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าเราก็ต้องนั่งหาตอนสิ้นงวดนี่แหละครับวิธีหลักการหาเนาะอย่างนี้ครับอันดับแรกนะเพื่อไม่ให้งงเดบิตคอร์ดกุโซก่อนแล้วเครดิตอะไรเครดิตบัญชีอะไรก็ตามที่ทำให้คอร์กุโซเนี่ยครับเพิ่มขึ้นเนาะตอนแรกที่เราบันทึกมาเนี่ยบันทึกอะไรครับเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยซื้อค่าส่งเมื่อซื้อพวกเนี้ยนะครับแล้วก็อะไรอีกหมดแล้วซื้อค่าส่งเมื่อซื้อถูกไหมแต่ทีนี้อย่าลืมว่านอกจากซื้อแล้วก็การส่งนอกจากซื้อแล้วก็การส่งเมื่อซื้อครับไม่จบแค่นั้นเพราะเราหาไม่เจอถูกไหมว่าเฮ้ยมันมีอีกเหรอเครดิตก่อนนะครับเครดิตซื้อค่าส่งเมื่อซื้อ2 ทีนี้ก็จะถูกปิดแล้ว
ทีนี้อีกบัญชีที่ต้องเครดิตด้วยซึ่งนอกจะงงเฮ้ยทำไมต้องเครดิตด้วยนี่ครับสินค้าคงเหลือแต่ต้องย้ำด้วยนะว่าเป็นสินค้าคงเหลือต้นงวดอ่าตรงเนี้ยอาจจะงงอาจจะงงว่าทำไมก็นี่ครับก็ไปดูที่หน้านี้ของเราหน้าเดิมของเราว่าเนี่ยเนาะการเดบิตต้นทุนขายแปลว่าทำให้ต้นทุนขายเพิ่มขึ้นถูกไหมครับซึ่งเราก็ต้องนี่ไงครับเครดิตตัวอะไรที่จะทำให้ต้นทุนขายเพิ่มขึ้นอ่ะคือเครดิตตัวซื้อถูกไหมเดบิตต้นทุนขาย เดบิตต้นทุนขายเครดิตไอตัวค่าส่งเมื่อซื้อและอย่าลืมอีกตัวนึงครับอยู่บรรทัดบนสุดเลยต้นงวดเนาะก็อย่าลืมด้วยและอย่าลืมพอเรามีไอตัวที่เป็นตัวบวกแล้วอย่าลืมตัวลบด้วยนะครับตัวลบเนี่ยก็คือทำให้ต้นทุนขายลดลงถูกไหมอันดับแรกเลยคืออะไรครับสินค้าส่งคืนและส่วนลดส่วนลดรับและอีกตัวหนึ่งอย่าลืมครับสินค้าในเมื่อมีต้นงวดแล้วเนาะก็มีปลายงวดด้วยครับปลายงวดด้วยเนาะเดบิตสินค้าปลายงวดเดี๋ยวเฉลยนะว่าทำไมเป็นแบบนี้และก็เครดิตตัวอะไรเอ่ยคอร์ of goods sold ทีเนี้ยเราก็จะได้แล้วสมมติว่าพี่บอกว่าคอร์ of goods sold ตรงนี้สมมติว่า100ตัวนี้20แปลว่าเท่าไหร่ครับแปลว่าคอร์ of goods sold เนี่ยยอดของเขาจริงๆแล้วตอนเนี้ยอยู่ที่80ถูกต้องไหมแล้วเวลาปิดบัญชีเขาก็ทำไมเอ่ยก็เหมือนเดิมก็ปิดที่เดบิตสรุปยอดเครดิตคอร์ of goods sold 80ถ้าพี่เขียนแบบนี้มันเป็นการบ่งบอกเลยว่าเฮ้ยต้นทุนขายของเรางวดนี้คือ80นะโอเคไหมครับซึ่งทีเนี้ยที่เหลือครับมันก็จะเหมือนกับตัวแบบต่อเนื่องแล้วเพราะงั้นเนี่ยเห็นไหมว่าคีย์เวิร์ดที่ต่างกันเนี่ยก็คืออะไรเอ่ยต้นทุนขายเนี่ยแบบสิ้นงวดเนี่ยเรายังไม่ได้หามาเลยในระหว่างการบันทึกบัญชีในระหว่างงวดแต่เรามาหาตอนสิ้นงวดทีเดียวเลยซึ่งเนี้ยนอกจากงงว่าแล้วทำไมไอ้สินค้าต้นงวดปลายงวดมันมาได้ยังไงใช่ไหมครับเพราะจริงๆโดยหลักแล้วครับต้องพูดอย่างนี้ก่อนทั้งสองวิธีนะครับไม่ว่าเราจะเลือกบันทึกบัญชีด้วยแบบต่อเนื่องหรือสิ้นงวดเนี่ยไม่ว่าแบบใดก็ตามเนี่ยเราต้องมีการเขาเรียกว่ามีการควบคุมภายในที่ดีหมายถึงว่าทราบอยู่ตลอดเวลาว่าสินค้ามีการเข้าออกอย่างไรเราจะใช้ตัวนี้ครับใช้เขาเรียกว่า inventory card คืนบัตรสินค้านะครับว่าเฮ้ยสินค้าตัวเนี้ยมีเท่าไหร่นะครับมันจะเป็นบัตรอย่างนี้ว่าโอเคมีเท่านี้นะครับซื้อเท่านี้นะครับแล้วก็ขายเท่านี้ถูกไหมต้นงวดก็จะบอกแล้วต้นงวดสมมติต้นงวดมี100หน่วยนะหน่วยหนึ่งกี่บาทแล้วก็ว่าไปนะครับแล้วก็ซื้อเท่าไหร่นะครับแปลว่าพอซื้อตัวนี้ปุ๊บยอดมีจะเพิ่มขึ้นถูกไหมขายเท่าไหร่ยอดมีลดลงเนี้ยก็จะรายงานไปเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าเป็นแบบต่อเนื่องเนี่ยอย่างที่บอกแล้วเนื่องจากว่าบริการบันทึกบัญชีไปตลอดเวลาอยู่แล้วมันทำให้สินค้าของเหลืองเนี่ยในข้อมูลในบัญชีที่บอกแล้วต้นทุนขายมันจะมีการรับทราบตลอดทันทีถูกไหมตอนปิดบัญชีปุ๊บมันจะง่ายแล้วเพราะต้นทุนขายเนี่ยเราหามาตลอดอยู่แล้วแต่ทีนี้ต่อให้เป็นแบบบันทึกบัญชีแบบต่อเนื่องก็ตามเนี่ยแต่ก็ควรจะมีการตรวจนับสินค้าอย่างน้อยเสมออย่างน้อยปีละครั้งหรืออย่างน้อยคือตอนสิ้นงวดครับต้องมีการตรวจนับนะว่าเฮ้ยไอสินค้าจริงๆเนี่ยกับสินค้าในตัวเลขในบัญชีเนี่ยมันตรงกันไหมนะครับสมมุติบอกว่าสินค้าในบัญชีเนี่ยเราบอกว่าสินค้าใบงวดมี100 บาทแต่ตรวจนับจริงๆแล้วได้แค่80 บาทแสดงว่าตรงนี้ครับสินค้ามันในบัญชีมันมากเกินจริงไป20ถูกไหมเราก็ต้องหลักการปรับปรุงบัญชีง่ายครับก็คือเครดิตทิ้งเลยเครดิตสินค้าทิ้งและก็เดบิตเอ่ยต้นทุนขายเนาะตรงๆนี้เลยเพราะอะไรครับอย่างที่บอกแล้วไอการที่สินค้าไปงวดมันลดลงก็เป็นการบอกว่าต้นทุนขายจริงๆมันต้องมากกว่านี้นะถูกไหมครับอย่างนี้อันนี้จะบอกลดลงก็ไม่ใช่คำว่ามากเกินจริงไปถูกไหมเพราะนี่คือการปรับปรุงถ้ากรณีที่สินค้ามากเกินจริงเราก็จะเป็นปรับปรุงในการเครดิตสินค้า
แล้วก็เดบิตตัวต้นทุนขายถูกไหมครับเป็นการบ่งบอกให้ดูว่าให้สินค้าเนี่ยจริงๆแล้วมันเกินไป20นะนั่นแสดงว่าสินค้าจริงๆต้องลดลง20และต้นทุนจริงต้องเพิ่มขึ้น20ถูกไหมครับซึ่งอย่างที่บอกแล้วก็กลับไปที่รูปเมื่อกี้อีกรอบนึงวันนี้เราใช้รูปนี้ประมาณ20รอบเนาะเนี่ยถ้าปลายงวดมันลดลงก็แสดงว่าต้นขายมันจะเพิ่มขึ้นถูกไหมครับในทางกลับกันถ้าบอกว่าเฮ้ยในทางบัญชีสินค้าปลายงวดเราบันทึกแล้วข้อมูลได้น้อยกว่าความเป็นจริงเราก็ต้องทำไมครับเดบิตสินค้าเพิ่มเนาะแล้วก็เครดิตตัวต้นทุนขายเนาะตามนั้นเองอันนี้คือในกรณีที่เราไม่ปิดบัญชีถูกไหมครับก็คือปรับที่ตัวต้นทุนขายเลยแต่ถ้าปิดบัญชีไปแล้วล่ะทำยังไงนะครับก็แน่นอนพวกรายได้ค่าใช้จ่ายครับเวลาเราปิดเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์สุดท้ายมันจะไปปิดที่ไหนครับมันปิดเพื่อเข้าไปที่กำไรสะสมถ้าเราปิดบัญชีไปแล้วนะครับเราก็จะเปลี่ยนเนี่ยจากต้นทุนขายเนาะก็เปลี่ยนเป็นกำไรสะสมแค่นั้นเองนะครับซึ่งไอ้พวกข้อผิดพลาดต่างๆในการปรับปรุงพวกนี้นะครับแก้ไขเนี่ยเดี๋ยวน้องจะได้เรียนละเอียดขึ้นนะครับในการบัญชีกลาง2เนาะเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางบัญชีแล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ในเบื้องต้นเอาแบบนี้ก่อนเนาะทีนี้อันนี้ฝั่งต่อเนื่องเนาะแต่ฝั่งสิ้นงวดนะครับอย่างที่บอกนะเขาต้องมีการตรวจนับอยู่แล้วอย่างที่บอก2วิธีนี้การตรวจนับอยู่แล้วแต่ทีนี้เขาจะมีการตรวจนับว่าโอเคถ้าตอนต้นงวดสินค้าต้นงวดมีเท่าไหร่ถูกไหมครับเขาก็จะจริงๆตรงนี้ถ้ามองอีกมุมนึงสินค้าต้นงวดเนี่ยมันเป็นการเพิ่มยอดต้นทุนขายถูกไหมซึ่งมันก็ตรงตัวนะครับกลับที่รูปนี้อีกแล้วกลับไปกลับมาอ่ะสินค้าต้นงวดถ้าสมมติพี่บอกสินค้าต้นงวดมีเป็น0เลยอ่ะแปลว่าอะไรครับไอสินค้าที่มียอดขายมันแค่4,800เนาะคือพี่สมมุติว่าทุกอย่างที่เหลือเหมือนเดิมหมดเลยไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอ่ะแบบนี้เนาะสมมติบอกว่าต้นงวดมี0ต่อมาซื้อสุทธิ4,800แสดงว่าไอมีทั้งหมดเนี่ยคือมี4,800ถูกไหมครับแต่ปรากฏว่าปลายงวดมี500แสดงว่าเราขายไปจริงแค่4,300ปรากฏว่าต่อมาครับเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแค่ต้นงวดบอกให้ต้นงวดเรามี500ถ้าเงี้ยครับแสดงว่าสินค้าที่มียอดขายเนี่ยมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ5,300ถูกไหมครับนั่นจะทำให้ต้นทุนขายเราจริงๆอ่ะจาก4,300อ่ะมันกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย4,800เก็ตไหมครับตรงนี้มันเป็นหลักการง่ายๆคือว่าถ้าต้นงวดมันมากขึ้นนะครับมันจะทำให้ต้นทุนขายมันเพิ่มขึ้นถูกไหมครับอันนี้คือin case ว่าทุกอย่างมันเดิมหมดนะที่เหลือมันเดิมหมดเพราะนั่นแสดงว่าอะไรครับถ้าที่เหลือมันเดิมหมดเลยทุกอย่างมันเดิมหมดแต่ต้นงวดมากขึ้นก็แสดงเป็นการบ่งบอกว่าไอ้ตัวที่มันขายไปจริงๆอ่ะมันมากขึ้นนะถูกไหมครับเหมือนกันครับในตอนปลายงวดเนี่ยถ้าปลายงวดมันมีเท่าไหร่เนาะสมมติพี่บอกว่าปลายงวดตัวนี้มีเป็น0แปลว่าต้นทุนขายพี่บินเท่าไหร่ครับ5,800แต่นี่อย่าลืมว่าเขาไม่ใช่0ถูกไหมเราต้องอย่าลืมไปตรวจนับด้วยว่ามีเท่าไหร่แล้วเราก็ใส่ไปตอนปลายงวดอ่ะสมมติพี่บอกว่ามี500แสดงว่าอย่างเงี้ยครับมี500ปุ๊บไอ้ต้นขายก็จะลดลง500ด้วยถูกไหมฮะก็เป็น5,300ก็อันนี้เป็นที่มานะว่าทำไมเวลาปิดบัญชีเนี่ยเรามาบันทึกแบบนี้ก็คือบันทึกเครดิตสินค้าต้นงวดแล้วก็เดบิตต้นทุนขายอันนี้ก็ทำไมบันทึกเดบิตสินค้าปลายงวดแล้วก็เครดิตต้นทุนขายหรือถ้ามองแบบนี้ก็ได้ครับจริงมองอีกมุมหนึ่งมองมุมมุมเนี้ยมันมันไม่เชิงเป็นมองนะแต่หมายถึงว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำพยายามคือพี่พยายามคิดอยู่ครับว่าทำไงให้เข้าใจเนาะก็อีกมองอีกมุมนึงก็คือมองประมาณว่าไอ้ต้นงวดเนี่ยนะมันต้องออกไปก่อนแล้วถูกไหมครับก็เครดิตออกไปเพราะสินค้าตัวนี้มันต้องออกไปแล้วนะแล้วเข้าดูซิว่าเหมือนอารมณ์เหมือนว่าต้นงวดทั้งหมดเนี่ยเอาออกไปก่อนแล้วมาดูซิว่าสุดท้ายปลายงวดเนี่ยมันมีเหลือเท่าไหร่นะครับถ้าบอกปลายงวดไม่มีเหลือเลยแสดงว่าตรงเนี้ยออกไปหมดเลยถูกไหมครับก็คือไม่มีเหลือเลยแต่ถ้าบอกว่ารายงวดเหลือเท่านี้ก็แสดงว่าอะไรเอ่ยก็แสดงว่าที่ขายเป็นจริงอ่ะมันจะลดลงนะมันจะไม่ได้ขายเท่านั้นจริงๆไม่รู้น้องยิ่งพูดยิ่งงงหรือเปล่าเอาเป็นว่านี่เป็นที่มาทั้งหมดจะฉายรอบเนาะกลัวน้องงงมากเลยเพราะพี่พูดไม่แน่ใจพูดโอเคไหมอ่าสินค้าเนี่ยเนาะต้นงวดถูกไหมครับไอ้บัญชีที่มันจะทำให้เพิ่มยอดต้นทุนขายก็คือตัวนี้บัญชีที่ทำให้เพิ่มยอดต้นขายก็คือตัวที่เป็นสีเหลืองนี้ส่วนบัญชีที่ทำให้ลดยอดก็คือตัวนี้สีเขียวนี้เดี๋ยวนี้ใส่วงเล็บด้วยจะได้ไม่งงเนาะสีเขียวเนี่ยทำให้ยอดต้นทุนขายลดลงถูกไหมสีเหลืองทำให้ต้นทุนขายเพิ่มขึ้นเพราะงั้นหลักการเนี่ยเวลาปิดบัญชีเนี่ยมันก็จะไม่ยากแค่ว่าบัญชีใดก็ตามที่ทำให้ต้นขายเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งเดิมเขาต้องบันทึกด้านเดบิตอยู่แล้ว
แล้วก็ปิดด้านเครดิตไปเพราะเราอย่าลืมว่าสินค้าต้นงวดครับเดิมทีเนเจอร์เขาก็อยู่เดบิตอยู่แล้วถูกไหมเพราะเขาเป็นสินทรัพย์ที่มีอยู่ตอนต้นงวดแล้วเราก็เครดิตเขาทิ้งไปส่วนพอมาไปงวดปุ๊บสินค้าไปงวดเนี่ยเราก็ต้องตรวจนับว่าให้มีเท่าไหร่แล้วก็ใส่ไปนั้นถูกไหมครับเพราะตรงนี้ไปงวดเนี่ยเดี๋ยวพองวดหน้าปุ๊บเขาก็ยกไปเป็นต้นงวดของงวดหน้าอยู่ดีนะครับแล้วก็พวกเนี้ยส่งคืนและส่วนลดรับก็เป็นบัญชีที่เขามียอดอยู่ด้านเครดิตซึ่งตรงนี้เป็นบัญชีชั่วคราวอยู่แล้วชั่วคราวคือเป็นบัญชีที่มันเกี่ยวข้องกับรายได้ค่าใช้จ่ายนะครับอย่างซื้อเนี่ยค่าส่งมาซื้อตรงนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายถูกไหมแต่อย่างสินค้าส่งคืนและส่วนลดรับพวกนี้ครับมันเป็นทำไมครับมันเป็นบัญชีที่ปรับลดยอดของค่าใช้จ่ายถูกไหมเมื่อกี้จริงพี่พูดผิดนิดนึงจริงๆเนี้ยค่าใช้จ่ายหรือถ้ามองจริงเนี่ยมันก็มองเป็นสินทรัพย์ก็ได้เพราะว่าตรงเนี้ยมันถือเป็นส่วนหนึ่งของต้นทุนสินทรัพย์ถูกไหมครับเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วพอเป็นแบบต่อเนื่องเขามาที่เป็นสินค้าของเหลือไปเลยมันก็จบถูกไหมเพราะงั้นนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะว่าวันนี้เราได้อะไรจากคลิปนี้บ้างนะครับโอเควันเนี้ยก่อนสรุปไม่ได้ยังพูดไม่จบอีกนิดนึงนะครับน้องจะถามอะไรอย่างนี้ครับเราควรจะเลือกทำแบบไหนดีระหว่างต่อเนื่องกับสิ้นงวดใช่ไหมดูที่ความเหมาะสมครับต่อเนื่องเนี่ยเราจะต้องมีการบันทึกบัญชีตัวสินค้าแล้วก็ต้นทุนเสมอเลยถูกไหมครับแต่ถ้าสิ้นงวดเนี่ยเราทำเทียร์สิ้นงวดนั่นแปลว่าแบบต่อเนื่องนะครับมันจะเหมาะกับสินค้าเวลาสินค้าปริมาณขายที่มีขายปริมาณเยอะๆขอไปครับขายปริมาณไม่เยอะนะคือวอลลุ่มไม่เยอะแล้วก็ราคาต่อหน่วยเนี่ยสูงเช่นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้ราคาสูงนะครับปริมาณก็อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าเป็นพวกอะไรครับสิ้นงวดเนี่ยมันจะเหมาะกับสินค้าที่เราขายเยอะๆราคาต่อหน่วยไม่สูงเช่นพวกเครื่องใช้อุปโภคบริโภคต่างๆพวกนี้ครับขายวอลลุ่มเยอะๆราคาไม่สูงเนาะเพราะมันมีข้อดีข้อเสียอยู่เพราะว่าถ้าเป็นแบบคือแบบต่อเนื่องมันจะง่ายตรงไหนครับง่ายตรงที่ว่าเวลาปิดบัญชีถูกไหมง่ายด้วยแล้วก็ทำให้ข้อมูลบัญชีเราเนี่ยเราจะทราบอยู่ตลอดเวลาเฮ้ยตอนนี้สินค้าเราต้นทุนเป็นยังไงถูกไหมครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าแบบถ้าสินค้ามันเยอะมากๆเนี่ยครับเราอาจจะมองวิธีนี้แบบไม่สะดวกเนาะก็ทำแบบสิ้นงวดดีกว่าเพราะว่าอันเนี้ยก็คือมาหาทีเดียวตอนสิ้นงวดเลยเพราะอย่างที่บอกแล้วสิ้นงวดเนี่ยต่อให้เป็นสิ้นงวดเนี่ยแต่มันก็สิ้นงวดในเรื่องของการบันทึกบัญชีเฉยๆแต่ว่าไอ้ตัวบัตรควบคุมอะไรเนี่ยเราก็มีอยู่แล้วถูกไหมอย่างที่บอกแล้วเมื่อกี้เนี่ยมี inventory card มีนู่นมีนั่นมีนี่นะครับในการควบคุมให้ทราบว่าสินค้าตอนนี้มีเท่าไหร่โอเคนะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นข้อพึงพิจารณานะว่าเฮ้ยเราควรใช้ต่อเนื่องสิ้นงวดดีซึ่งทั้งคู่ก็มีข้อดีข้อเสียเหมาะกับคนละรูปแบบกันนะครับง่ายยากคนละแบบแล้วก็เหมาะกับคนละสถานการณ์โอเควันนี้มาสรุปกันดีกว่านะว่า EP 8พูดอะไรบ้างวันนี้ครับจะมาพูดนะว่าการบันทึกบัญชีสินค้าของเหลือแบบต่อเนื่องกับสิ้นงวดเนี่ยต่างกันยังไงซึ่งคีย์หลักที่ต่างนะครับต่างตรงที่ว่าพี่บอกแล้วแบบต่อเนื่องเนี่ยบันทึกเมื่อทำให้ต้นทุนสินค้ามีการเปลี่ยนแปลงเสมอเนาะเนี่ยกลับที่หน้านี้แล้วตั้งแต่ทำไมครับตอนซื้อต้นทุนขายพูดง่ายว่าให้ดูหน้านี้ไว้ครับว่าอะไรก็ตามที่ทำให้ต้นทุนขายเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะบันทึกสินค้าของเหลือไปเลยอย่างเนี่ยตอนซื้อก็บันทึกสินค้าเพิ่มขึ้นถูกไหมครับค่าส่งเมื่อซื้อเหมือนกันบันทึกสินค้าเพิ่มขึ้นเพราะมันเกี่ยวข้องสินค้าแต่อย่างตัวเนี้ยสินค้าส่งคืนและส่วนลดเนี่ยส่วนลดรับตรงเนี้ยมันทำให้ลดไอตัวต้นทุนซื้อสุทธิถูกไหมครับเพราะว่าตรงนี้ยังไม่ต้องมองอะไรตรงนี้ไม่ต้องมองก่อนให้มองว่าอันดับแรกนะวงจรซื้อมองว่าไอ้ต้นทุนซื้อสุทธิเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นลดลงเมื่อมีรายการไหนอย่างเนี้ยซื้อค่าส่งเมื่อซื้อทำให้ไอ้ต้นทุนซื้อสุทธิเพิ่มขึ้นถูกไหมครับแล้วก็สินค้าส่งคืนและส่วนลดรับเนี่ยทำให้ต้นทุนซื้อสุทธิลดลงอันนี้ก็จบแล้วในวงจรซื้อคือบันทึกพวกนี้เป็นตัวสินค้าไปเลยนะครับแล้วนี่พอตอนขายปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูว่าขายเท่าไหร่เนาะซึ่งตรงเนี้ยพอขายไปเท่าไหร่ถูกไหมครับมันทำให้สินค้าเนี่ยมันจะลดลงอย่างที่บอกแล้วถ้าบอกว่าขายไม่ได้เลยในงวดนี้แสดงว่าต้นขายเป็นศูนย์สินค้ามันจะไม่เปลี่ยนถูกไหมเพราะว่าสินค้าเนี่ยไอตอนแรกมีอยู่เท่าไหร่ต้นงวดยกมาเท่าไหร่แล้วงวดเนี่ยมันมีการซื้อเมื่อกี้เนี่ยที่เราหาแล้วเนาะเพราะสังเกตไหมว่าตรงเนี้ยมันบันทึกอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วสินค้าเนี่ยว่าเห็นไหมเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ลดลงเท่าไหร่ตรงเนี้ยเพราะงั้นเนี่ยมันจะทราบเลยว่าสินค้าที่มีไว้ให้ขายทั้งหมดเนี่ยครับมันมีเท่าไหร่เนาะแล้วถ้าพี่บอกว่างวดนี้ขายไม่ได้เลยเนาะก็แปลว่าไม่มีต้นขายเป็นศูนย์รายงวดสินค้าก็จะเหมือนเดิมตรงนี้เลยแล้วก็จบไปแต่ถ้าบอกว่าขายไปเท่าไหร่ก็มาดูกันครับว่าสมมติว่าที่บอกถ้าบอกว่าพี่ขายไป1,000 หน่วยแสดงว่าจาก5,800เนี่ย
ปลายงวดต้องเหลือแค่เท่าไหร่ครับ 4,800 นั่นก็หมายถึงว่าต้นทุนขายคือเท่าไหร่คือ 1,000 ถูกไหมหลักการแค่นั้นเอง ซึ่งเห็นไหมว่าพอเป็นฝั่งรายได้เนี่ยตรงเนี้ยไอ้รับคืนส่วนลดเนี่ยคือเนเจอร์เขาไม่ได้เกี่ยวกับสินค้าถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเขามีการส่งคืนสินค้ามาเนี่ยเราก็ต้องมาปรับตัวสินค้าด้วยนะว่าสินค้าเนี่ยถ้าส่งคืนมาเนี่ยแปลว่าสินค้ารายงวดเราก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหมครับเป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่ไอ้ต้นทุนขายเราก็จะลดลงโอเคไหมครับแต่อย่างส่วนลดรับมันไม่เกี่ยวเลยถูกไหมเพราะส่วนลดรับมันเป็นส่วนลดเงินสดซึ่งยังไงก็ไม่มีการส่งหรือว่ารับคืนอะไรอยู่แล้วเพราะงั้นก็สินค้าไม่เกี่ยวก็ไม่ต้องบันทึกตัวสินค้าเลยโอเคเนาะเพราะงั้นเรามาเทียบกันว่า2 ทีเนี้ยเทียบกันแบบชัดๆอีกรอบหนึ่งว่าบันทึกบัญชีต่างกันยังไงตอนซื้อเป็นเงินเชื่อสังเกตนะครับว่าแบบต่อเนื่องเนี่ยบันทึกสินค้าคงเหลือไปเลยแต่ถ้าแบบสิ้นงวดเนี่ยก็บันทึกซื้อถูกไหมสังเกตนะว่าเขาจะไม่แตะเขาสินค้าเลยเหมือนเป็นคำต้องห้ามในระหว่างงวดเขาจะไม่แตะคำนี้เลยเห็นไหมถ้าเป็นสิ้นงวดเนาะค่าขนส่งเมื่อซื้อก็เกี่ยวกับสินค้าเหมือนกันถูกไหมเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องรวมเป็นต้นทุนของสินค้าอันนี้เขาจะบันทึกเป็นสินค้าคงเหลือไปเลยแต่นี่เขาบันทึกว่าอะไรค่าขนส่งเมื่อซื้อเนี่ยเขาหลีกเลี่ยงคำว่าสินค้าคงเหลือเขาไม่อยากเจอคำนี้นะครับสินค้าส่งคืนและส่วนลดตรงเนี้ยถ้าแบบต่อเนื่องนะก็เครดิตสินค้าไปเลยเครดิตสินค้าเหมือนเป็นการบอกว่าโอเคยอดสินค้าไอ้ต้นทุนสินค้าที่มีไว้ขายมันลดลงนะแต่เนี้ยเขาไม่ทำถูกไหมเขาไปเครดิตตัวสินค้าส่งคืนและส่วนลดชำระเงินถ้าเขาได้ส่วนลดเงินสดเนี่ยแทนที่เขาก็เครดิตอะไรครับสินค้าคงเหลือไปเลยเป็นการบอกว่าเฮ้ยจริงแล้วมันจ่ายแค่เท่านี้นะแต่ถ้าซื้องวดก็อะไรครับก็ไม่สนก็เครดิตส่วนลดรับตรงๆไปเลยทีนี้พอตอนขายครับตอนขายปุ๊บเนี่ยโอเคคู่แรกนี่เหมือนกันนะไม่มีอะไรต่างคือได้ลูกหนี้มาเกิดรายได้ค่าขายขึ้นแต่ถ้าซื้องวดเนี่ยอย่างที่บอกแล้วสินค้าคงเหลือเขาจะไม่แตะคำนี้เลยในระหว่างงวดก็แปลว่าอีกคู่เขาไม่ต้องบันทึกถูกไหมก็ขีดแดดไปเลยแต่ถ้าเป็นต่อเนื่องเนี่ยเราต้องบันทึกอีกคู่หนึ่งโผล่ขึ้นมาเลยโดยอัตโนมัตินะครับคือเดบิตต้นทุนขายเครดิตตัวสินค้าคงเหลือถูกไหมซึ่งอย่างที่พี่อธิบายเมื่อกี้แล้วว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับอย่างที่บอกเนาะยอดตรงนี้ส่วนมากมันก็ไม่เท่าอยู่แล้วแหละเพราะว่าเนี่ยเนาะอันเนี้ยยอดตรงนี้คือราคาขายส่วนยอดตรงนี้คือราคาทุนนะครับคือราคาตอนซื้อส่วนนี้คือราคาที่เราขายเขาไปเท่าไหร่นะครับแต่ค่าส่งในการขายเห็นไหมว่ามันไม่แตกต่างกันเพราะว่าตรงเนี้ยไม่มีไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเลยเพราะตรงนี้มันจะเหมือนกันเป๊ะนะอันนี้ติ้งต่องเหมือนกันเป๊ะสินค้าแล้วคือได้ส่วนลดคู่แรกเนี่ยก็เหมือนกันนะแต่คู่หลังเนี่ยครับถ้าเป็นแบบต่อเนื่องเนาะแล้วเขามีสินค้าเรามีสินค้าแล้วคือลูกค้ามาเนี่ยอันนี้อีกคู่นี้ต้องมาทันทีเลยถูกไหมครับคู่นี้มาเพื่ออะไรครับเป็นการปรับตัวสินค้าว่าสินค้าเพิ่มขึ้นไอ้ต้นทุนขายลดลงนะแต่แบบสิ้นงวดก็เหมือนเดิมครับเขาไม่สนเขาก็ทำไมครับก็ไม่บันทึกอยู่ดีเนาะอ่าทีนี้ตอนชำระเงินเนี่ยไม่ต่างกันแล้วเพราะว่าสังเกตนะว่าอันนี้ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องสินค้าแล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้เหมือนกันติ้งตองเหมือนกันนะครับโอเคทีนี้นำพาไปที่การปิดบัญชีจริงๆมันมีมากกว่า1 วิธีเนาะแต่พี่นำเสนอเฉพาะวิธีที่แบบว่ามองว่ามันดูเข้าใจง่ายดีในแบบส่วนตัวนะครับถ้าแบบต่อเนื่องเนี่ยพี่นำเสนอทั้ง2 วิธีเลยก็คือแบบยอดรวมก็ไม่มีอะไรมากบัญชีแล้วก็ตามอยู่เครดิตตอนปิดก็ปิดเดบิตบัญชีแล้วก็ตามอยู่เดบิตตอนปิดเครดิตก็จบกันไปก็บายบายไม่มีอะไรนะครับแค่ปิดให้ครบก็พอละกันเนาะแล้วก็ปิดเข้าที่กำไรสะสมเหมือนเดิมนี้ไม่มีอะไรแต่ถ้าปิดแบบขั้นตอนเนี่ยเราต้องแยกทีละส่วนว่าส่วนแรกปิดเฉพาะตัวที่มันเป็นรายได้ค่าใช้จ่ายที่มันเกี่ยวข้องกับตัวสินค้าก่อนก็คืออะไรครับปิดรายได้ค่าขายเนาะแล้วก็ปิดนี่ต้นทุนขายเพราะเราหามาแล้วถูกไหมหามาตลอดเลยต้นทุนขายแล้วก็ตรงนี้สินค้าเราคือได้ส่วนลดจ่ายตรงนี้มันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเนาะแต่มันเป็นตัวที่ปรับลดยอดรายได้ค่าขายซึ่งทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ครับเอาง่ายๆว่าตรงนี้อยู่ในกลุ่มที่ทำไมเกี่ยวข้องกับรายได้ค่าขายแล้วก็ต้นทุนขายเนี่ยตรงเนี้ยมันจะปิดแค่พวกนี้ก่อนแล้วที่เหลือเราก็ปิดตัวที่เหลือครับเช่นรายได้อื่นๆเนาะค่าใช้จ่ายดำเนินงานอื่นๆค่าใช้จ่ายการขายอะไรก็ว่าไปนะครับที่เหลือก็จะเหมือนเดิมแล้วทีนี้พอเป็นแบบสิ้นงวดครับจริงๆมีได้ถึง3 วิธีเนาะแบบยอดรวมก็ได้เป็นขั้นเป็นตอนก็ได้แต่พี่ส่วนตัวพี่ขอไม่พูดเพราะพี่มองว่ามันงงในส่วนตัวนะครับพี่มองว่าเอาแบบนี้เข้าใจง่ายสุดแล้วก็คืออีกวิธีหนึ่งเราเรียกว่าปิดผ่านต้นทุนขายซึ่งวิธีนี้ครับเป็นวิธีที่
แบบต่อเนื่องไม่มีเนาะไม่มีเพราะอะไรครับเพราะเขาหามาได้อยู่แล้วเขาไม่ต้องมานั่งเขาเลยไม่มีวิธีนี้หลักการหาไงครับก็คืออะไรก็ตามที่ทำให้ต้นขายเพิ่มขึ้นนะแล้วก็เครดิตเข้าไปซะเพราะเนเจอร์เขาพวกเนี้ยเนเจอร์เขาตอนแรกเนี่ยเขาเกิดมาด้านเดบิตอยู่แล้วถูกไหมครับให้ลองนึกภาพถึงไอ้หน้าเมื่อกี้นี้ไว้นะครับเราก็แค่เครดิตเข้าไปทิ้งไปตรงเนี้ยเราก็ได้ยอดตรงนี้มาเสร็จปุ๊บบัญชีอะไรก็ตามที่ทำให้ต้นขายลดลงครับเราก็เดบิตเข้าไปถูกไหมเครดิตคอร์กุโซเนี่ยเราก็จะได้ยอดแล้วว่าต้นขายเป็นเท่าไหร่ถูกไหมแล้วก็ปิดเข้าที่สรุปยอดและที่เหลือมันก็เหมือนเดิมแหละเพราะว่าที่เหลือเนี่ยตัวที่มันไม่เกี่ยวกับสินค้ามันจะไม่ต่างกับไอตัวแบบต่อเนื่องแล้วถูกไหมครับโอเคเนาะและอย่างที่บอกแล้วถ้าสมมติมีเคสเล็กๆว่าไอ้2ระบบเนี้ยการรื้อบัญชีเนี่ยไม่ว่าจะเลือกระบบไหนเนี่ยมันก็ต้องมีการเขาเรียกว่ามีเหมือนเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ที่มันใช้ในการควบคุมภายในอยู่แล้วเช่น inventory card เนี่ยครับเป็นบัตรสินค้าที่ว่าจะให้รู้ว่าตอนเนี้ยมีสินค้าเท่าไหร่นะตอนต้นงวดแล้วมีการซื้อมาขายไปอะไรเงี้ยเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ยมันมีอยู่เท่าไหร่กันแน่นะและไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามเนี่ยมันต้องมีการตรวจนับอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยปี1ครั้งเลยอย่างน้อยจริงมันก็คือควรจะตรวจรับสิ้นงวดสมมติบอกว่าตรวจไปแล้วเพราะถ้าเป็นแบบต่อเนื่องครับอย่าลืมนะว่าเราจะเชื่อข้อมูลทางบัญชีอย่างเดียวไม่ได้เผื่อบางทีข้อมูลทางบัญชีที่บันทึกมาบางทีมันมีบันทึกผิดหรือบันทึกอะไรก็ตามแต่เนาะสินค้าเนี่ยสมมุติว่าอย่างที่บอกว่าบัญชีบอกว่าเฮ้ยสินค้าไปงวดเนี่ยเหลือ100 บาทนะแต่ปรากฏว่าพอมาตรวจนับแล้วได้แค่80 บาทเองแสดงว่าสินค้าเราลดลงถูกไหมครับลดลง20ก็ต้องเครดิตทิ้งเพราะว่าเราต้องดูความเป็นจริงว่าความจริง actual เป็นเท่าไหร่คือทาง accounting มากกว่า actual อยู่20แปลว่าที่ถูกต้องมันต้องลดลง20ก็เครดิตทิ้งไป20แล้วก็เดบิตต้นทุนขาย20ซึ่งถามว่าเพราะอะไรเป็นแบบนี้ก็อย่างที่บอกแล้วครับมันคือเหมือนที่บอกเมื่อกี้นี้เนาะว่าถ้าปลายงวดมันลดลงอ่ะทำให้อะไรครับไอ้ต้นทุนขายจะเพิ่มขึ้นเพราะมันการบ่งบอกว่าเฮ้ยมันขายมากขึ้นนะถูกไหมครับอืมโอเคเนาะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะมีพวกอะไรนะผ่านไปแยกประเภทนั้นเชื่อว่าน้องน่าจะทำต่อกันได้เนาะเพราะว่าตรงนั้นน่ะหลักการจะเหมือนเดิมที่เราทำไปใน EP4 แล้วนั่นก็คือว่าอะไรครับบัญชีถาวรเนี่ยอย่างเช่นลูกหนี้เจ้าหนี้สินค้าเนี่ยพวกนี้น่ะเราก็จะมีการทำไมครับหายอดยกไปยกมาถูกไหมเพราะเขาเป็นบัญชีถาวรแต่พวกบัญชีชั่วคราวอะไรบ้างต้นทุนขายค่าส่งเมื่อขายเมื่อซื้อส่วนลดจ่ายส่วนลดรับสินค้าส่งคืนสินค้ารับคืนพวกเนี้ยเป็นบัญชีชั่วคราวซึ่งมันต้องมีการปิดบัญชีซึ่งปิดบัญชีแล้วก็มาทำแล้วแหละครับเพราะงั้นเนี่ยพอไปแยกประเภทปุ๊บพวกนี้ยอดพวกนี้ก็จะเป็นศูนย์หมดเลยถูกไหมเพราะมันถูกปิดบัญชีไปเรียบร้อยแล้วแค่นั้นเองนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับของการบัญชีขั้นต้น EP8 ในเรื่องของระบบการบัญชีสินค้าคงเหลือแบบต่อเนื่องและสิ้นงวดนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้น้องๆหรือว่าผู้ชมที่สนใจได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับจากคลิปนี้ยังไงถ้าเกิดใครมีตรงไหนสงสัยนะครับหรือว่าคอมเมนต์ติชมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม J Wood Boy ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ EP9 เดี๋ยวมาพูดกันนะว่าสินค้าเนี่ยถ้ามันมีกรณีที่แน่นอนสินค้ามันคงราคาต่อหน่วยอาจจะไม่เท่าเดิมเสมอไปถ้าราคาต่อหน่วยมันเปลี่ยนแปลงครับตรงนี้มันจะวัดยังไงถูกไหมเช่นสมมติว่าสินค้าตอนแรกมี100หน่วยละ10 บาทต่อมาเราซื้อเพิ่ม200หน่วยละ20 บาทเอาละทีนี้เอาละราคาต่อหน่วยมันจะเป็นเท่าไหร่ดีล่ะถูกไหมครับแล้วตอนขายไปสมมติเราบอกว่าเราขายไป50 บาทคำถามคือไอ้ต้นทุนที่เราขายไปจริงๆมันควรต้องเป็นกี่บาทดีอันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดใน EP หน้านะเพราะว่ามันจะมีวิธีการทางบัญชีอยู่ว่าหรือที่เขาเรียกว่านโยบายทางบัญชีว่ามันจะต้องปฏิบัติแบบไหนมันจะมีวิธีให้เราเลือกทำอยู่โอเคนะครับเดี๋ยวพูดใน EP9 นะ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ